วิดีโอนี้สนับสนุนโดยบริษัท VO4 วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะมาทดสอบกล้องติดหน้ารถนะครับ Dash Cam ของบริษัท VO4 ตอนที่ทางบริษัทติดต่อผมมาครั้งแรกเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะผมใช้กล้องของยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะครับของทางบริษัท VO4 อยู่แล้วนี่นะครับคุณผู้ชมเป็นกล้องตัวเก่าของผมก็ยี่ห้อเดียวกันด้วยอันนี้ใช้มานานแล้วใช้ดีนะครับวันที่ทางบริษัทติดต่อมาอยากให้เราทดลองใช้แล้วก็รีวิวกล้องตัวนี้นะครับโอ้โหรีบตอบรับเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับกล้องที่ผมจะมาทดลองใช้วันนี้นะครับคือกล้อง Dash Cam VO4 A139 Pro ตัวนี้นะครับเป็นแบบ3 Channel ถ่ายหน้ารถถ่ายภายในรถแล้วก็หลังรถนะครับตัวกล้องหน้ารถนะครับสามารถถ่ายเป็น 4K ได้ส่วนในรถกับข้างหลังรถเนี่ยก็จะเป็นแบบ Full HD 1080 นะครับรุ่นนี้นะครับพัฒนาขึ้นมาเป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นเป็นของ Sony Starvis 2 ซึ่งมันจะช่วยถ่ายภาพตอนกลางคืนแล้วก็แสงน้อยได้ดีขึ้นส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือตัวสายเคเบิลนะครับตัวใหม่ของเขาเนี่ยสายเคเบิลเนี่ยจะเป็นสายรุ่นใหม่มีขนาดเล็กลงเพราะงั้นเวลาเราเก็บหรือว่า install อยู่ในรถเนี่ยมันจะซ่อนได้ง่ายกว่าเครื่องนี้นะครับไม่ได้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับเพราะงั้นเวลาเราต้องการดูภาพเราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ระบบของรุ่นใหม่เนี่ยนะครับเขาใช้เป็นแบบ5 GHz Wi-Fi นะครับซึ่งเร็วกว่ารุ่นเก่าๆหรือว่าบางยี่ห้อที่ใช้แบบ2.4 GHz การเชื่อมต่อโทรศัพท์เราสามารถเข้าไปเซตติ้งดูไลฟ์วิวดาวน์โหลดวิดีโอที่เราบันทึกเอาไว้เข้าโทรศัพท์ได้ทันทีเลยนะครับทุกอย่างเซตได้ตรงนี้สะดวกกว่ารุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าเนี่ยผมทำอะไรนี่ต้องไปเซตที่เครื่องหมดเลยตรงนี้เลือกความละเอียดของภาพได้จะเป็น 2K ก็ได้นะครับรูปนี้ก็เลือกได้จะอัดคลิปหนึ่งกี่นาทีนะครับมีถึง10นาทีรายละเอียดตรงนี้ก็มีเยอะมากเลยเฟิร์มแวร์อัปเดตทำได้ที่หน้าจอปกติกล้อง Dash Cam ทั่วไปนะครับเราจะสามารถเปิดได้เนี่ยก็ตอนที่เราสตาร์ทรถใช่ไหมฮะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการบันทึก24ชั่วโมง7วันนะครับไม่หยุดเลยเนี่ยเราสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมได้ตัวนี้เขาจะมีขายต่างหากนะครับ Hardwire Kit Cable ตัวนี้เราสามารถเอามาต่อมี Instruction สอนในการต่อเวลาเราจอดรถที่บ้านหรือว่าไปจอดตาม Parking ที่ไหนเนี่ยที่เราดับเครื่องรถยนต์นะครับเราก็สามารถบันทึกได้ตลอดเวลาเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมมีปัญหากับรุ่นเก่าตอนหน้าร้อน SD card ของเราเนี่ยมันerror นะครับมันเสียแล้วผมไม่ทราบมาก่อนเลยว่าตลอดเวลาที่เราใช้งานเนี่ยคือมันไม่ได้บันทึกแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขามีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมี voice notification นะครับมันจะเตือนบอกเราเลยถ้าสมมติการ์ดเราเนี่ยerror แล้วก็ตอนเราสตาร์ทรถเขาก็จะมีเสียง Recording 3 channels started Wi-Fi enabledแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่แนะนำให้ใช้เป็นการ์ดรุ่นธรรมดาแนะนำให้ใช้เป็นรุ่น High Endurance Card นะครับทาง VO4 เนี่ยเขาก็จะมีขายต่างหากเหมือนกันตัวนี้ก็จะทนกว่า SD card รุ่นทั่วๆไปแล้วก็ในชุดนี้นะครับยังแถมมาพร้อมกับ Circular Polarized Lens นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยลดแสงสะท้อนช่วยให้ภาพที่ได้ตอนกลางวันนะครับเวลาเราถ่ายเนี่ยมันจะคมชัดมากขึ้นแล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ได้รวมมาอยู่ในชุดนี้นะครับอันนี้คือตัว Wireless Bluetooth Remote ปกติบางทีเราเจอเหตุการณ์อะไรบนท้องถนนเราต้องรีบถอดการ์ดเอาไว้เพราะว่าเครื่องมันจะบันทึกวนลูปไปมันก็จะทับของเก่าไปเรื่อยๆเราอยากเซฟวิดีโอตรงนี้เอาไว้เนี่ยตัว Bluetooth Remote ตัวนี้นะครับเอาวางไว้ใกล้ๆเราในรถติดตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ที่เรากดได้สะดวกกดครั้งเดียวแค่นั้นนะครับวิดีโอช่วงนั้นมันจะทำการบันทึกแล้วก็ล็อกเอาไว้เลยตัวนี้นะครับคือตัวที่ผมบอกผมเอามาติดไว้ตรงนี้เลยใกล้ๆตรงคนขับนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเราอยากเก็บวิดีโอนี้ไว้เรากดได้ทันทีเลยอย่างยกตัวอย่างตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูตอนนี้กำลังบันทึกอยู่ Video protectedเราสามารถเอามาเปิดดูย้อนหลังที่หลังได้ตัวนี้ก็จะไม่โดนทับไปด้วยตอนที่เราต่อโทรศัพท์เข้ากับตัวกล้องนะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือวิดีโอที่ผมกดล็อกเอาไว้นะครับมันก็จะไปลบพวกนี้นะครับตัวนี้จะถูกล็อกเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็เมื่อเช้านี้ผมไปทำงานมาเดี๋ยวผมหาก่อนเนี่ยวิดีโอที่เราล็อกเอาไว้เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดนี่ตรงนี้นะฮะดาวน์โหลดปุ๊บง่ายมากเลยโอ้แล้วเร็วด้วยนะครับคุณผู้ชมถือว่าโอเคนะครับการเชื่อมต่อด้วย 5G เสร็จแล้วเข้ามาในโทรศัพท์ผมเรียบร้อยนะครับรีโมทนี่ก็ต่อเชื่อมกับกล้องง่ายมากนะครับกดแช่ไว้3วินาทีก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวกล้องแล้วก็แบตเตอรี่ของตัวรีโมทเนี่ยใช้ได้มากกว่า1ปีนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือกล้องที่ถ่ายเข้ามาข้างในรถตัวนี้ถ่ายเข้าไปที่ข้างนอกรถนะครับแล้วก็ข้างหลังรถติดเอาไว้
นี่อันนี้ตัวข้างหลังรถคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นภาพที่ได้จากกล้องหน้ารถนะครับอันนี้ก็คือจาก Veo 4 139 Pro นะครับอันนี้ถ่ายด้วยคุณภาพความละเอียดเนี่ย 4K นะครับก็ให้คุณผู้ชมลองดูว่าภาพที่ออกมานี้เป็นยังไงบรรยากาศช่วงนี้ของซีแอตเทิลนะครับก็จะเมฆครึ้มนิดนึงนะครับไม่มีแดดเท่าไหร่ภาพที่ได้ออกมาเป็นยังไงคุณผู้ชมลองพิจารณาดูแล้วช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมมีคอมแพร์ให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างรุ่นเก่านะครับที่ผมเคยติดหน้ารถเหมือนกันเลยส่วนอันนี้เนี่ยเป็นภาพที่ถ่ายจากข้างหลังรถนะครับคุณผู้ชมพอดีผมไปขายของพอดีนะครับเราก็จะเห็นตอนเดินทางนะครับเป็นรถฟู้ดทรัคของผมอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็มีตอนที่ขึ้นฟรีเวย์มานะครับก็จะถ่ายเห็นจากด้านหลังนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นภาพในรถนะครับบรรยากาศถ่ายเข้ามาในรถก็ภาพถือว่าคมชัดนะฮะคุณผู้ชมส่วนอันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นภาพเปรียบเทียบนะครับระหว่าง2กล้องเก่าของผมเนี่ยคือข้างล่างนะครับ Veo 4 A119 นะครับแล้วก็ตัวใหม่ตัวนี้ตัวล่าสุดเลย A139 Pro นะครับให้คุณผู้ชมลองดูต้นไม้ข้างทางนะครับแล้วก็นี่ระหว่างที่เราเข้าดาวน์ทาวน์ให้สังเกตที่ตึกนะฮะคุณผู้ชมลองดูตรงกระจกตรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รายละเอียดของตึกนะครับจะเห็นได้ว่ารุ่นใหม่นี้ชัดมากๆนะครับภาพคมชัดจริงๆแล้วก็ตรงไฟสัญญาณจราจรเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับเท่าที่ได้ลองดูภาพนะครับคุณผู้ชมคือภาพชัดกว่าของเก่ามากๆเลยตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะถอดของเก่าทิ้งแล้วก็ได้ใช้ตัวใหม่นี้เลยคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สินค้าตัวนี้ไว้ให้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยช่วงนี้นะครับใกล้ Black Friday แล้วน่าจะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษนะครับลองเข้าไปเช็คดูได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ต้องการซื้อแบบ3 Channel คือกล้อง3ตัวเหมือนของผมนะครับทางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจหลายๆแบบให้เลือกด้วยกันนะครับเป็นกล้องถ่ายหน้ารถอย่างเดียวก็ได้หรือว่าจะเป็นถ่ายหน้ารถกับหลังรถหรือว่าถ่ายหน้ารถแล้วก็ในรถก็มีหลายราคาให้เลือกด้วยกันนะครับแล้วแต่ความต้องการแบบไหนยังไงต้องขอบคุณบริษัท Veo 4 อีกครั้งนะครับที่สนับสนุนคลิปวิดีโอในวันนี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าในช่องดีจังทีวีวันนี้ผมเอกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ